วันนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนกันนะคะเดี๋ยวนั่งรถไปรวมนะคะเราซื้อทัวร์ไว้นะคะสถานีก็จะเจอจุดขึ้นเลยนะคะซังบัสใกล้ๆเวลาที่เขานัดนะ7:30เนี่ยทางเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมาเรียกแหละใครจะไปทิโมเทียนยูใครจะไปชินชันหลิงนะคะแล้วเราก็เช็คชื่อเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอรถมารอบที่แล้วเคยมาเที่ยวปักกิ่งนะคะไปเที่ยวด่านปาตาหลิงมาแล้วนะรอบนี้ก็เลยเลือกดูที่เขารีวิวอันนี้สวยดีนะคะก็เลยไปกำแพงเมืองจีนด่านจินชันหลิงนะคะจะนั่งรถไกลหน่อยนะประมาณ2 ชั่วโมงเดินทางแล้วนะคะ7:51ด่านจินชันหลิงนะคะเราก็จะต้องนั่งรถขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่งนะคะตัวที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะรวมค่ารถไปกับค่าเข้าแล้วก็ค่ารถชัตเตอร์บัสนะคะในอุทยานวันนี้กลุ่มเรามีแค่17 คนนะคะก็เลยไม่มีหัวหน้าทัวร์ที่พูดภาษาอังกฤษได้มาด้วยเราก็จะมากับพี่คนขับที่พูดได้แต่ภาษาจีนแต่ว่าก่อนออกรถก็จะมีสตาฟขึ้นมาบรีฟให้ฟังบนรถก่อนนะว่ามาถึงแล้วต้องทำอะไรบ้าง1 2 3หลังจากได้รับตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็แยกย้ายนะคะขึ้นรถชัตเตอร์บัสเข้าไปยังจุดตรวจตั๋วด้านในรถชัตเติลบัสนะคะมาแค่4 นาทีนะคะก็มาถึงแล้วเขาก็ดรอปลงมานะคะเป็นถนนที่แบบมีร้านขายของอะไรเงี้ยถ้าเราเดินกลับมาคือมาแวะทานข้าวไม่ได้นะคะเราไปจุดตรวจตั๋วกันเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงทางเข้ามาด้านในด้านซ้ายมือนะคะมีเคเบิลคาร์ด้วยนะคะใครอยากล่นเวลาก็คือนั่งขึ้นไปได้แต่ทางทัวร์เขาก็แนะนำให้เราเดินขึ้นนะเดี๋ยวต้องค่อยๆเดินแต่ว่าก็คือช้ามากไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาเรา5 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะนัดตอนบ่าย 3:30เราต้องไม่เน็ตเวลาเอานะช่วงแรกจะเป็นทางเดินเรียบๆอย่างนี้นะคะขึ้นเขาใช้เวลาเดินประมาณ20 นาทีนะคะก็จะมาถึงสวนตัวโขนะคะหรือว่าสวนตัวพาสช่องเขานะคะเขาก็ทำเป็นกำแพงกั้นประตูนะคะไม่ให้ข้าศึกเข้ามาโจมตีเมื่อกี้ใส่เสื้อกันหนาวเดินขึ้นมาโลนึงแล้วต้องถอดหมดแล้วเหงื่อแตกด่านจินชันหลิงนะคะเป็นกำแพงเมืองจีนที่สร้างในสมัยราชวงศ์หมิงปัจจุบันจะมีทั้งส่วนที่บูรณะแล้วนะคะกับส่วนที่ยังปล่อยไว้แบบดั้งเดิมนะคะให้เราได้ลองเที่ยวกันจากสวนตัวโขนะคะเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะเดินขึ้นมาทางทิศตะวันออกดังนั้นทางขวามือนะคะก็จะเป็นฝั่งศัตรูทางทิศเหนือเขาก็จะทำกำแพงนะคะเป็นเชิงเทิร์นก็คือมีร่องหยักๆเนี่ยนะตลอดแนวเลยเพื่อใช้ซุ่มโจมตีศัตรูระหว่างทางนะคะก็จะมีอิฐนะคะที่กั้นอยู่เขาบอกว่าไปใช้บล็อกน้ำนะคะเป็น water blocking beach เพื่อให้น้ำที่ไหลลงมาเนี่ยค้างอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำให้สูงหน่อยนะคะจะได้โดนแดดน้ำก็จะระเหยก็เพื่อป้องกันไม่ให้กำแพงเนี่ยแบบพังจากน้ำที่ขังนะคะตรงนี้คือ barrier wall นะคะให้ทหารเนี่ยไว้ใช้แบบดักป้องกันแล้วก็โจมตีศัตรูนะคะโอ้ชันเวอร์ด่านจินชันหลิงนะสวยมากเลยแล้วก็คนน้อยมากด้วยนะคะถ้าใครอยากจะแบบเดินชมกำแพงเมืองจีนแบบค่อยๆนะคะถ่ายรูปเนี่ยแนะนำเลยด่านนี้สวยมากด้วยแบบแลนด์สเคปสวยเพราะบอกว่าตัวหอสัญญาณนะคะของด่านเนี้ยเขาสร้างค่อนข้างติดกันเวลาถ่ายรูปแบบมันก็จะแบบใกล้ๆกันไปหมดเลยช่วงก็เป็นแบบหลุมลงไปเลยนะคะนี่ทางลงจากชิวทาวเวอร์นะคะเดินมาจนถึงชาหลิงโขนะคะก็เป็นเหมือนประตูที่เอาไว้กั้นนะคะช่องแคบระหว่างภูเขาตรงนี้เขาก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะแล้วก็กังวลนิดนึงว่าแบบมาเดินทั้งวันมันจะมีห้องน้ำหรือเปล่านะมีที่ด่านจินชันหลิงจะมีด่านประตูบริเวณช่องเขาที่เรียกว่าพาสแบบชาหลิงโคจวนตัวโคนะคะรวมทั้งหมด5 จุดเนื่องจากเป็นจุดที่ข้าศึกบุกเข้ามาได้ง่ายนะคะกำแพงบริเวณนี้ก็จะแน่นหนาเป็นพิเศษทางเดินแคบๆนะคะมีบันไดชันๆป้องกันศัตรูบุกเหมือนเดินเข้ามาทางตันเลยเราต้องขึ้นบันไดลงบันไดมีทางลาดเป็นช่วงสั้นๆระหว่างทางนะคะเราก็จะผ่านหอส่งสัญญาณควันส่งสัญญาณไฟรวมทั้งหอสังเกตการณ์ที่ด่านจินชันหลิงจะมีหอสังเกตการณ์ทั้งหมด67 หอคอยนะคะตั้ง
ตั้งอยู่ห่างกันทุกๆ150 เมตรซึ่งแต่ละหอคอยเองก็จะมีดีไซน์แตกต่างกันนะคะถ่ายรูปเพลินมากครึ่งนะคะตรงนี้ก็จะมีวัดทาวเวอร์นะคะเป็นหอสังเกตการณ์นะคะทหารเพื่อแบบส่องศัตรูนะคะได้จากระยะไกลเลยนะนี่มาดูกันว่าเห็นไปไกลถึงไหนนะคะเขาก็จะส่องนะคะถ้ามีศัตรูมาเนี่ยเขาก็จะส่งสัญญาณนะคะต่อกันไปนะมีหอสัญญาณใช่ไหมตอนเช้าเป็นสัญญาณควันตอนคืนเป็นสัญญาณไฟนะคะเพื่อแจ้งว่ามีศัตรูบุกและยิ่งมีศัตรูเยอะขึ้นนะคะก็จะส่งสัญญาณไฟเยอะขึ้นนะแล้วก็สมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยก็เพิ่มนะคะการจุดปืนใหญ่ไปด้วยกำแพงเมืองจีนเนี่ยไม่ใช่แค่กำแพงนะคะแต่เป็นระบบวิศวกรรมเพื่อป้องกันทางทหารนะคะเขาก็ทำทางเดินแบบขึ้นลงนะคะให้ลำบากเอาไว้นะคะนี่คือตั้งกล้องแบบ90 องศาเลยอะโอ้โหชัดมากระหว่างทางนะคะก็จะมีแปะรูปนะคะแล้วก็บอกเลยเซตอัพกล้องนะคะคนไหนนะคะได้สวยขนาดนี้แต่เพลานี้ก็จะได้รูปประมาณนี้นี่ช่วยในการหามุมกล้องแบบสุดๆตรงนี้แบบว่าค่อนข้างน่ากลัวมากเลยอ่ะมันแคบแล้วว่าค่อนข้างแบบเตี้ยมากไอตัวกำแพงข้างๆอ่ะสวยมากเลยก็มองแบบไกลๆนะคะแล้วทุกครั้งที่ออกมาจากหอคอยนะคะก็ต้องมาเดินลงบันไดหลุมลงมานะคะแล้วก็เดินขึ้นไปอีกเสี่ยวจิงชันทาวเวอร์ตรงนี้คือจะมีเคเบิลคาร์นะคะที่เราเห็นตั้งแต่ทางเข้านี่นั่นคือเคเบิลคาร์นะสามารถขึ้นลงตรงนี้ได้แต่จากจุดที่เราขึ้นมานะคะจั่วตัวกวนจนถึงนี้นะใช้เวลาประมาณน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงนะคะจากเสี่ยวจิงชันนะคะเราจะเดินต่อไปที่ต้าจิงชันนะคะซึ่งทางเดินส่วนนี้เนี่ยจะเอียงๆหน่อยนะคะแปลกตาดีแล้วก็ที่จิงชันหลิงนะคะเขาจะใช้อิฐแดงสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะบวกกับเชิงเทินที่ทำมุม120 องศาทำให้ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าที่นี่จะมีความละมุนมากกว่าที่อื่นนิดนึงตรงนี้มีป้ายเตือนนะคะว่าหลังจากนี้ไปนะยังไม่ได้มีการรีโนเวชั่นนะคะออริจินอลแท้ๆทางเดินมันก็จะแบบขรุขระนิดนึงนะเวลาลงจากทาวเวอร์ก็ต้องแบบว่าลงบันไดชั้นสุดๆอ่ะทางเดินช่วงนี้นะคะก็จะไม่ค่อยเรียบขรุขระนิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้ข้างๆกำแพงข้างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีนี่สิคือพอลมมาทีนะขาสั่นว้าเตี้ยมากเลยอ่ะดีนะเนี่ยตอนนี้ลมไม่ค่อยมีนะคะถ้าลมมีนี่แบบต้องก้มนั่งอ่ะเป็นทางเลือกนะคะถ้าใครแบบว่าเคยไปเที่ยวด่านอื่นมาแล้วก็แนะนำนะคะด่านจินชันหลิงนะคะวิวสวยมากด้านซ้ายด้านนั้นจะเป็นทางโหดชั้นสุดท้ายสูงมากพอเดินเข้ามาในหอคอยนะคะที่ใจนี่คือห้วยชวนโขนะคะมีทางลงนะจ้าคือเราไม่ต้องเดินขึ้นไปไอ้น่ากลัวเมื่อกี้นะคะกลัวมากอ่ะไม่สามารถจริงๆเรามีเวลาอีก2 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงน่าจะต้องเดินลงแล้วเดี๋ยวลองเดินไปดูนะคะส่วนที่ยังไม่ได้รีโนเวทเลยสักนิดนึงคือเป็นทางแบบไม่มีสเต็ปแบบเป็นรางลาดเลยอ่ะคือถ้าฝนตกอ่ะน่าจะลื่นมากเลยนะแล้วก็เมื่อกี้เขามีป้ายนะคะถ้าใครจะไปนะไปตะวันออกสุดเลยนะทางออกปิดตอนบ่าย 3:30นะคะคือถ้าไปตอนนี้ก็ไม่ทันอยู่ดีสรุปนะคะรถทัวร์มาจอดตรงนี้ซื้อตั๋วแล้วเราก็นั่งรถชัตเทิลบัสนะคะมาตรงนี้นะคะหลังจากนั้นก็เดินยาวๆเลยโลกว่านะคะมาตรงนี้ใช้เวลาทั้งหมดมาถึงตรงนี้นะคะ3 ชั่วโมงแต่ตอนนี้เราจะเดินลงนะอีก 1.4 กิโลเมตรกลับไปจุดที่ทัวร์น่ะข้างล่างเดินกลับลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงนะเจอรูปปั้นนะคะจินชันหลิงนะคะท่านในพลเราผ่านประตูนะคะไปขึ้นรถบัสครับไปอ่านจบทริปนะคะกำแพงเมืองจีนด่านจินชันหลิง
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ